แล้วมันจะไม่ขึ้นแล้วต้องระวังด้วยเด็กเด็กไหนวะเนี่ยทำงานทำไมผมยังรักตัวเองเลยโอ้ตัดด้วยเนี่ยมันหนอใส่เข้าไปโอ้ดิ้นเหมือนเครื่องนี้ดิ้นมากว้าวโอ้โหจะล็อกมันน้อยกว่าเรานะนี่ขย่มด้วยตาบอดยังไม่เห็นนะเอาไหมวับเฮ้ยสัก3 รอบนะล็อกเวียนแน่เลยเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเสาโอ้เสามิดแล้วด้วยขึ้นแรงนะพี่ป๊อกปั๊บให้เซ็ตแคบยังไงก็ไปไม่ได้เจอแรงขึ้นได้ไหมเราไปสบายเนี่ยของเรานี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวคว่ำเว้ย